สวัสดีชาวเทคอดอปทุกคนครับคลิปนี้จะมาคุยเรื่องสำคัญนะครับซึ่งเป็นข่าวร้อนแรงมากนะครับสำหรับคนที่อยู่ในวงการไอทีนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะกระทบกับพวกเราหลายๆคนหลายๆองค์กรเลยด้วยซ้ำนะครับที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของ VMware อยู่แน่นอนว่าคนไอทีเนี่ยรู้จัก VMware นะครับเรารู้จัก vSphere ใช่ไหม vSphere vCenter vSAN ใช่ไหมครับหรือ Cloud Director หรืออื่นๆของ VMware อย่างเช่น VMware Workstation VMware Fusion อะไรก็ว่าไปที่ผมพูดมาเนี่ยมัน Product แค่ส่วนหนึ่งของ VMware เองมี Product เยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมก็จะสาธยายให้พวกเราฟังด้วยนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะเหตุการณ์ที่จะคุยในคลิปนี้ก็คือในช่วงเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับมีประกาศโป้งออกมาเลยจริงๆเขามีข่าวที่เขาแบบนะครับเป็นข่าวมาตลอดเลยว่านะจะมีการซื้อ VMware โดยคนซื้อคือใครรู้ไหมฮะบริษัทที่ชื่อว่า Broadcom นะครับและในที่สุดก็มีการซื้อกิจการของ VMware เสร็จสิ้นนะครับในวันที่เข้าใจครับวันที่ผมผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้อาจจะไม่ได้แม่นมากน่าจะ22พฤศจิกา2023ที่ผ่านมาแหละนะครับที่เป็นข่าวนะที่ผมเห็นเป็นข่าวไทยหรือข่าวนอกอย่างเงี้ยนะครับที่แบบโด่งดังขึ้นมาเลยนี่ก็คือตรงนี้นะทีนี้เนี่ยที่มาคุยให้ฟังนะครับก็เพื่อที่จะรู้และก็เตรียมตัวว่ามันเกิดขึ้นแล้วไอ้ตรงนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันกระทบกับคนไอทีหรือองค์กรที่ใช้ VMware หรือไม่นะครับไอ้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเราต้องเตรียมตัวพร้อมที่จะปรับตัวอย่างไรนั่นแหะคือสาระสำคัญนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับอยากจะฝากพวกเราพวกเราช่วยนะครับเข้ามาดูคลิปของพี่รักแล้วนะครับก็ฝากที่ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็กด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับพี่รักเห็นแล้วว่าในช่อง Tech Adopt เนี่ยมีคนดูจริงๆเนี่ยเป็น15,000เลยนะครับทุกวันนี้นะแต่ว่าพวกเราก็ยังไม่ได้ subscription นะครับก็อยากให้พวกเราช่วยสนับสนุนช่องโดยการที่เข้ามากด subscription นะครับจะได้มีแรงใจกำลังใจนะครับในการทำคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็เชื่อว่าเนื้อหาที่ทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหรือกับคนที่สนใจด้านไอทีในอนาคตไม่มากก็น้อยแหละนะครับแล้วก็หากถูกจริตกันเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์มากมันทำให้คนได้ความรู้และก็พัฒนาทักษะพัฒนาสกิลหรือประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนนะครับพวกเราสามารถกดจอยตรงช่อง Tech Adopt ตรงนี้ได้นะครับนะฮะกดจอยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเหล่าแฟนพันธ์แท้นะครับสาวก Tech Adopt แล้วก็ VVIP นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับในปัจจุบันเนี่ยที่เข้ามากด subscribe และขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้คนเพื่อนกันพี่กันน้องกันที่สนับสนุนช่อง Tech Adopt แบบเมมเบอร์นะครับแบบเมมเบอร์เวลาผมเห็นคนที่คอมเมนต์เป็นเมมเบอร์ซึ่งเขาจะมีดาวแบบนี้ครับเขาจะมีดาวแบบนี้รูปแบบสัญลักษณ์คือดาวนะครับมาถามคำถามในแชทในคลิปวิดีโอนะครับผมและทีมงานก็จะเข้ามาตอบให้ priority กับพวกเราก่อนเลยเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับหรือหากมีเนื้อหาใดที่อยากจะให้คุยให้ฟังนะครับยิ่งเป็นหัวข้อที่ผมถนัดเองเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับแต่ว่าพวกเราอาจจะไม่รู้ว่าแล้วคุณถนัดเรื่องอะไรเงี้ยต่างๆจริงๆในแง่ของ IT เองเนี่ยที่ใช้กับ corporate หรือธุรกิจเนี่ยเราเองค่อนข้างที่จะมีความรู้ทั้งกว้างและลึกนะครับสามารถถามมาก่อนได้นะถามมาก่อนได้นะครับก็ฝากพวกเราด้วยนะครับโอเคงั้นเราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับอยากจะคุยให้พวกเราฟังถึง VMware และก็ Broadcom กันนะครับเอาเป็นว่าเอาแบบง่ายๆกันนี่แหละนะ
ที่จะอธิบายประกอบความเข้าใจนะครับหลายๆองค์กรนะครับแน่นอนว่าองค์กรแหละบริษัทต่างๆทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลอย่างเงี้ยนะครับมีการใช้ผลิตภัณฑ์ของ VMware อยู่นะครับเบสิกเลยก็คือ virtualization นี่แหละ ESX server นี่แหละที่พวกเราใช้กันอยู่นะครับมี License vSphere จะเป็น Essential หรือ vSphere Essential Plus Essential Crit นะครับคิดไม่ใช่ Crit หรือจะเป็น vSphere Standard ขึ้นไป vCenter นะครับเนี่ยนะโลโก้เขาเปลี่ยนเห็นไหมโลโก้ VMware.com เปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้เองเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับผมเองก็ถูกรีเควสให้เสนอราคา License vSphere VMware นะปรากฏว่าก็ยังไม่ได้นะครับตอนนี้ราคามันมีการถ้าช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยจะยังไม่ได้ราคาเพราะว่าเขายังมีกระบวนการควบรวมกันซึ่งจริงๆเขาควบรวมกันตั้งแต่อาจจะนานมาแล้วก็มีการ announce ประมาณพฤศจิกายน22นี่แหละมั้งนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีการปรับ SKU นะครับหรือ part number ของผลิตภัณฑ์ของเขานะครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่มี price list แล้วตอนนี้ price list ของ VMware หรือราคาของ VMware ที่ end user เคยเห็นหรืออะไรอย่างนี้นะครับแบบนั้นไม่มีแล้วนะครับแบบนั้นไม่มีแล้วนะครับก็นี่ฮะ VMware ผลิตภัณฑ์ของเขานะมีหลากหลายมากอย่างเช่น Horizon View พวกเราก็ทราบว่าเป็นระบบ VDI นะ มากกว่า VDI ด้วยนะครับ Workspace นะครับพวกนี้นี่ผลิตภัณฑ์เขา Anywhere Workspace นะครับ Access Application on any device อันนี้โฆษณาให้เลยนะ จริงๆเขาไม่ต้องโฆษณาเขาก็ดังอยู่แล้วแหละนะครับ VMware แล้วก็กลุ่ม vSphere อย่าง Cloud Management Cloud Era Cloud Area นะครับ Cloud Hill นะครับ Skyline ผลิตภัณฑ์ก็เปลี่ยนไปนะคือถ้าไปดูเว็บไซต์ของ VMware ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้จัดหมวดหมู่ของผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับเห็นไหมครับก็มี Desktop Hypervisor Fusion ก็คือ VMware Workstation แต่สำหรับเวอร์ชัน Mac ใช่ไหมครับ VMware Player VMware Professional นะครับเบื้องต้นผลิตภัณฑ์พวกนี้ผมเข้าใจว่าอย่าง Player เนี่ยมันก็เป็น VMware Workstation ตัวฟรีนะครับแต่ก็จะมีข้อจำกัดนะครับพอคุณใช้ฟรีแล้วมันไม่สะใจนะครับมันไม่โอเคใช้โปรมันก็จะจัดการได้ดีขึ้นนะครับลักษณะของ VMware Workstation พวกเราน่าจะรู้นะครับคนไหนเคยใช้นี่ฮะเห็นไหมฮะvSphere มันไปอยู่ตรงไหนนี่ฮะ vSphere อยู่ตรงนี้ Cloud and Edge Infrastructure นี่เขาจัด Portfolio เขาจัดใหม่นะครับเขาจัดใหม่ Run VMware on Cloud Any Environment เนี่ยฮะเขาจัดใหม่ Solution นะถ้าดู by Solution ก็อยู่ตรงนี้นี่คือ VMware นะครับตอนนี้โลโก้ VMware เปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไป VMware by Broadcom นะครับหลายๆคนที่เคยตามข่าวจะรู้นะว่าช่วงหนึ่งเนี่ย VMware เคยถูกซื้อโดย Dell Technology นะครับ Dell ไปซื้อ EMC เคยซื้อ VMware Dell เองก็เลยกลายเป็นผู้ที่มีการถือหุ้นใน VMware โดยปริยายแล้ว VMware ก็นะครับดีดตนออกมาเป็นอิสระอีกช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเองก็ไม่ได้ตามข่าวแล้ว 100% นะครับแล้วก็มาถูกควบรวมหรือซื้อกิจการโดย Broadcom นี่เรารู้จัก VMware แล้วแล้ว Broadcom ล่ะเขาทำอะไรนะนี่ Broadcom เนี่ยพูดตรงนะผมเองก็ก็ยังไม่น่าเชื่อเลยว่า Broadcom ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำอะไรฮะเนี่ยดูโปรดักต์ของเขานะครับเนี่ยโปรดักต์ของเขา ถ้าดูง่ายๆดูสิเขาทำฮาร์ดแวร์แล้วก็พวกอุปกรณ์เน็ตเวิร์กต่างๆนะบอร์ดคอมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเองรู้จักบอร์ดคอมอย่างเช่นเขาทำเน็ตเวิร์กการ์ดบอร์ดคอมนะครับบอร์ดคอมทำเน็ตเวิร์กการ์ดที่ผมรู้จักนะจริงๆบอร์ดคอมก็ยังมีอื่นๆด้วยเนี่ยมีสตอเรจเห็นไหมเนี่ยสตอเรจอะแดปเตอร์เนี่ยบอร์ดคอมก็ทำการ์ดเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย HBA Broadcom เห็นไหมครับ Fiber Channel Broadcom เวลาเราทำเซิร์ฟเวอร์เราจะต่อเซิร์ฟเวอร์กับเน็ตเวิร์ก10 กิก 100 กิกนะครับเขามีเน็ตเวิร์ก100 กิก 200 กิก 400 กิก
เห็นไหมบอร์ดคอมมีนะแล้วก็เขาก็มี HBA card ที่เป็นบอร์ดคอมนี่ครับ SATA ที่เป็น Hot Bus Adapter หรือ HBA เขามี RAID Controller เขามี NVMe Switch Adapter เห็นไหมครับเนี่ย RAID on Chip เขาทำเยอะนะเนี่ย SATA Storage I/O Controller เนี่ยเขาทำไฟเบอร์ยี่ห้อนี้ฮะเนี่ยภายใต้บอร์ดคอมเนี่ยมันจะมีแบรนด์นี้เนี่ยใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ Emorex ใช่ไหมเนี่ย Emorex พวก Emorex การ์ดต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นวิ่งไฟเบอร์วิ่งอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยทำนะโอ้เยอะเลยเนี่ยเห็นไหมครับเยอะเลยนะบอร์ดคอมมีผลิตภัณฑ์เยอะแล้วเซิร์ฟเวอร์ทุกยี่ห้อที่เป็นแบรนด์ชั้นนำหรือแบรนด์รองล้วนแล้วแต่จะต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมาบันเดิลเข้ากับเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองเผลอๆเมนบอร์ดเองก็อาจจะถูกผลิตโดยบอร์ดคอมส่งให้ใครๆจะไปรู้นะผมไม่ได้เจาะลึกนะผมไม่ได้เจาะลึกนะครับโปรดักต์ของเขามีอะไรอีกบ้างนะเห็นไหมครับ Host Bus Adapter ก็คือ HBA จะเป็น SATA HBA Fiber HBA เนี่ย RAID Controller Card NVMe Switch นี่ที่พูดไปเมื่อกี้นะเนี่ยเบรดก็ทำเบรดด้วยใครรู้จักเบรดบ้างเนี่ยเขาทำนะเบรดเซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนกับรูปเมื่อกี้นะรูปเมื่อกี้เลยนะที่อยู่ตรงผลิตภัณฑ์ตึ๊บนะครับนี่นะโซลูชันหรือผลิตภัณฑ์เขาทำแบบหลากหลายมากนะครับ Wi-Fi เขาก็ทำโซลูชันที่เป็น Wi-Fi LAN Bluetooth LAN Infrastructure ขอดูหน่อยนะครับโอ้เยอะนะแต่พอดีมันเป็นข้อความนะจริงๆต้องการเปิดให้ดูรูปโซลูชันที่เป็น Wi-Fi เขาก็ทำผลิตภัณฑ์ที่เป็น Wi-Fi เขาก็ทำนะครับอะไรอีกเนี่ยนะใช่ไหมครับเนี่ยอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์หลังเบรดอันนี้เน็ตเวิร์กคาร์ดหลังเบรดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเอาเป็นว่าบอร์ดคอมเองก็ทำทั้งซอฟต์แวร์ทั้งฮาร์ดแวร์นะครับนะโดยที่เขาจะไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์เป็นยี่ห้อบอร์ดคอมอะไรพวกนี้นะแต่อุปกรณ์ที่เขามีเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเป็นชิ้นส่วนสำคัญที่จะต้องเอาไปใส่กับพวกเซิร์ฟเวอร์ถ้าเซิร์ฟเวอร์เดลขายดีเซิร์ฟเวอร์ Lenovo HPE ขายดีเขาเองก็ขายดีไปด้วยโดยปริยายนะครับโดยปริยายนะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับในที่สุดเองเนี่ยมันก็มีข่าวจากบอร์ดคอมมานี่ครับเนี่ยบอร์ดคอม complete นะครับ acquisition of VMware เนี่ยมันที่พูดตัวนี้เนี่ยในอันนี้นะครับก็คือนะแซนจอสนะครับคาริฟเนี่ยเขาอันนี้เนี่ยเขาเป็นน่าจะเป็น CEO นะเนี่ยคนนี้นะวันที่22 November เนี่ยเขาประกาศนะครับว่าบอร์ดคอมอิงนะครับในตลาดซึ่งบอร์ดคอมเองเนี่ยเป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะครับเนี่ยใช่ไหมครับ NASDAQ นะเป็นลีดเดอร์ด้านเทคโนโลยีในการออกแบบพัฒนาแล้วก็ซัพพลายเซมิคอนดักเตอร์เขาทำออกดีไซน์ออกแบบนะครับซัพพลายของต่างๆที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์คิดดูแล้วกันเซมิคอนดักเตอร์นี่เป็นชิ้นส่วนองค์ประกอบสำคัญสำหรับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไอทีทุกชนิดเหมือนอะไรนะ TSMC ของไต้หวันใช่ไหมชื่อนี้ใช่ไหมผมไม่แน่ใจ TSMC ของไต้หวันนั่นแหละที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับนะอันนี้เขาก็เป็น Supply Semiconductor and Infrastructure Software Solution เขาทำซอฟต์แวร์และ Semiconductor ซึ่งเป็นที่ต้องการอยู่แล้วของสินค้า IT ทั่วโลกนะครับที่เราเจอปัญหากันว่าเวลาผลิตในช่วงหนึ่งที่มันเป็นโควิดเวลาเรานะครับสั่งสินค้า IT ปรากฏว่ามันเกิดการช็อตเทรดอย่างยาวนานมันก็เกิดจากการที่ซัพพลายด้านเนี่ยเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปอะไรพวกนี้มันไม่พอต่อความต้องการนั่นแหละหรือมันผลิตไม่ได้และแน่นอนว่าทุกคนก็จะหลั่งไหลไปซื้อเซมิคอนดักเตอร์ดังนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าเจ้าใหญ่ในโลกนี้มันมีไม่เยอะ
พอไม่เยอะเขาก็โอ้โหบริษัทเขาถึงเติบโตนะครับบริษัทเขาถึงเติบโตแล้วเขาก็ลงทุนหลากหลายด้านธุรกิจพวกนี้มันใหญ่มากเงินลงทุนมันเยอะมากนะพอเงินลงทุนมันเยอะมันก็ง่ายที่จะไปลงทุนหรือไปซื้อไปควบรวมกิจการอื่นๆเพื่อที่จะทำกำไรนะครับหรือมีทีมด้านการบริหารเก่งๆที่จะเข้าไปเล็งเห็นว่าอย่าง VMware เขาอาจจะมีปัญหาด้านการเงินอยู่แล้วจากการที่ผมตามข่าวนะครับบริษัทซอฟต์แวร์ก็ขาดทุนได้นะครับปัจจุบันมีการโละพนักงานจำนวนมหาศาลของหลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่ดังๆเลยนะมีการลดพนักงานเยอะแยะมากมายก็ตกงานกันเยอะพอสมควรนะครับ VMware ก็หลังจากที่มีการปรับโครงสร้างโดยบอร์ดคอมเข้ามาซื้อกิจการนี่ VMware ก็ลดคนหลายพันอัตราเลยนะครับหลายพันอัตราเลยนะแน่นอนว่าบอร์ดคอมนะค่อนข้างที่จะมีศักยภาพแล้วก็สามารถปิดดีลซื้อ VMware ได้นะครับซื้อ VMware ได้พอซื้อแล้วนะครับมาดูข่าวฝั่ง VMware นะครับหลังจากที่นะโลโก้ใหม่มามีการจัดการภายในแล้วนะครับก็มีหัวข้อข่าวนะครับว่า VMware by Broadcom dramatically นะครับ simplify offer lineup and license model นะครับซึ่งทีมที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ด้านธุรกิจของ VMware ของ Broadcom เองเนี่ยที่เข้ามาเพื่อที่จะมาจัดการโครงสร้างภายในของ VMware เองเนี่ยนะครับเขาก็คงวิเคราะห์สังเคราะห์มาแล้วว่าปัญหาที่ VMware ขาดทุนเนี่ยนะครับมีปัญหาด้านการเงินสะสมมันเกิดจากอะไรเขาก็คงวิเคราะห์และเข้ามาเพื่อที่จะมาจัดการโครงสร้างให้องค์กรนี้บริษัทนี้มันมีความฟิตและเฟิร์มมากยิ่งขึ้นนะครับฟิตและเฟิร์มมากยิ่งขึ้นง่ายๆในการที่จะทำให้องค์กรเนี่ยมันไปได้ง่ายก็คือการลดต้นทุนลดคอสลดค่าใช้จ่ายปุ๊บเพิ่มกำไรทันทีนะครับและนะครับสิ่งที่ในคลิปนี้เขาบอกว่าหลังจากที่บอร์ดคอมนะครับเข้ามาซื้อ VMware เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็เข้ามาดูทีม Engineer ทีม Innovation ต่างๆนะครับแล้วเขามีการรับฟังข้อมูลสังเคราะห์นะครับสุดท้ายนะครับเขาก็ทราบอยู่ในระดับหนึ่งว่า VMware เองเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องสินค้ามันเยอะมากแล้ว VMware เองก็ไปซื้อนั่นโน่นนี่มาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ต้องพูดถึงว่ามันคืออะไรนอกจากนั้นนะแต่พอร์ตโฟลิโอหรือสินค้าของ VMware มันก็เยอะจริงเนี่ยมันก็เยอะจริงนะครับแล้วรูปแบบการซื้อของ VMware นี่มี2แบบที่1คือซื้อ perpetual คำว่าซื้อแบบ perpetual ก็คือซื้อแบบไหนซื้อขาดซื้อปุ๊บในวันนี้นะครับปีหน้าไม่ต้องต่อ renew subscription ก็ได้ซื้อแบบซื้อขาดแปลว่าซื้อปี2023ใช้ไปเรื่อยๆครบ1ปี2024ก็ยังใช้ได้แต่ไม่มี support ถ้าไม่ซื้อต่อไม่มี support แต่ถามว่าซื้อแล้วใช้งานได้ไหมสมมติเราซื้อ vSphere Standard Enterprise มาใช้ในองค์กรเราพอซื้อเสร็จแบบซื้อขาดก็ซื้อไปปุ๊บมันจะมาบันเดิลพร้อมกับ support ก็คือเขาซื้ออะไรเราต้องซื้อไลเซนส์บวก support 1 ปีเป็นขั้นต่ำคู่กันเสมอนะครับพอปีที่2ถ้าเราไม่ต่อซื้อขาดหรือ perpetual เราก็จะยังใช้ต่อได้แต่สมมติเกิดบั๊กเกิดนั่นโน่นนี่เราจะไม่สามารถที่จะเปิด support ได้เราไม่สามารถที่จะเปิดเคสด้าน technical support นั่นแหละได้อันที่1นะอันที่2คือเราไม่สามารถที่จะอัปเกรดเวอร์ชันใหม่ได้ถ้าเราซื้อต่อ subscription หรือการ renew ด้าน support และ software service นั้นเนี่ยมันจะบันเดิล1 technical support 2สิทธิ์ในการอัปเกรดอย่างเช่นเราใช้เวอร์ชัน7 6.7 หรือ7ใช่ไหมครับเราซื้อเวอร์ชัน7ในช่วงเวลานึงนะครับมันมี8ออกมาในช่วงนั้นมันคาบเกี่ยวกันคุณก็จะได้สิทธิ์ใช้8เพราะมันอยู่ในช่วง1ปี
หรือคุณใช้8อยู่มันออก 8.1 8.2 อะไรมาในช่วงนั้นมันยังอยู่ในซัพพอร์ตแล้วคุณซื้อ renew support นะคุณก็ยังใช้งานเวอร์ชันใหม่ได้แบบที่1ซื้อขาดนะครับไม่ต่อ MA ไม่ต่อ renew ด้าน support ก็ใช้ต่อได้นะครับอีกแบบหนึ่งคือการซื้อแบบ subscription base subscription base เนี่ยก็หมายความว่าซื้อปุ๊บจะมี start date และ end date อย่างเช่นสินค้าที่ผมเจอก็คือ Horizon ตระกูล Horizon จะเป็น subscription นะครับได้ฟีเจอร์อลังการนะครับ vSphere ก็เป็น Enterprise Plus เลย vSphere Enterprise Plus เลยนะ vCenter for Virtual Desktop Infrastructure ก็เป็น vCenter Standard Edition นะครับหรือบันเดิลอื่นๆมาซึ่งดูไม่หมดว่ามีอะไรบ้างมันโคตรเยอะจริงๆเพื่อนทุกคนนะครับแล้วมันก็มีความสับสนว่าสินค้านี้ subscription สินค้านี้ perpetual นะครับเนี่ยนะมันก็เนี่ยเขาเองก็รู้ดราม่านี้นะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับบอร์ดคอมเข้ามาปุ๊บนะ VMware by Broadcom Division Stem นะที่จะเข้ามาพัฒนาในพวกนี้นะเขาก็เก็บข้อมูลจากพาร์ทเนอร์หรือจากการฟีดแบ็กของลูกค้าที่บอกว่าเนี่ยไอ้ VMware เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอให้พวกเราใช้นี่นะมันยุ่งยากวุ่นวายมากเลยนะเขาก็เก็บข้อมูลตรงนี้มาแล้วในที่สุดเขาก็ทำการ completely transition of VMware by Broadcom นะครับ solution to subscription license เอาใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย VMware by Broadcom solution to subscription license นะครับ with end of sale of perpetual license นะครับ end of sale of perpetual และ end of sale of perpetual จะไม่มีการซื้อ license VMware แบบซื้อแล้วซื้อขาดไม่มีแล้วนะครับจะเป็นแบบนะจะเป็นแบบ subscription อย่างเดียวนะครับ subscription อย่างเดียว support and subscription SNS renewal for perpetual offering นะครับแต่ผมเข้าใจว่าสำหรับ perpetual เนี่ยหลังจากที่มัน end of sale ไม่มีขายนะครับแต่คุณอาจจะซื้อ renew ได้อยู่ renew นะครับและถึงจุดหนึ่งนะครับ and hybrid purchase program subscription ในที่สุดคุณก็จะถูก transfer คุณจะต้องถูก transfer นะครับคนที่ต่อ renew อาจจะต่อ renew ได้อยู่แต่ซื้อใหม่นะครับแต่ซื้อใหม่คุณจะต้องซื้อเป็นแบบ subscription ไม่มีนะครับดังนั้นการซื้อแบบ subscription หมายความว่าคุณซื้อ1ปี2ปี3ปีสมมติมันจะหมดวันที่25ธันวาคม2023คุณจะต้องทำการต่อล่วงหน้าแนะนำว่าล่วงหน้าเป็นเดือนเพื่อคุณจะสามารถใช้ continue license ต่อได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกระทบกับ production นะครับเข้าใจนะครับดังนั้นเนี่ยสรุปข้อที่1ก็คือว่าไม่มี license แบบ perpetual ขายแล้วไม่มีแบบซื้อขาดขายแล้วนะครับซื้อใหม่จะเป็น subscription แบบปี1ปี2ปี3ปีแหละนะครับซึ่งคุณไปขอราคาได้เลยนะผมเองก็เจอคลื่นผลกระทบนี้เช่นเดียวกันเพราะเป็นผู้ขายพี่รักเองก็เป็นบริษัทด้าน IT ที่ทำโซลูชัน VMware กันแล้วดังนั้นก็ต้องเรียนรู้ไลเซนส์ใหม่ SKU เดิมที่เคยหรือพาร์ทนัมเบอร์เดิมที่เคยเสนอให้ลูกค้าพี่รักเองก็ทำแบบเดิมไม่ได้แล้วก็จะไม่มี price list แล้วนะครับ price list จะไม่มีแล้วดังนั้นไอ้ subscription base เนี่ยมันจะราคาขึ้นลงตาม exchange rate ค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะเขาคงประมาณการเดือนต่อเดือนนะครับเหมือนพวก Microsoft ที่เป็น subscription ราคานี่แกว่งเลยนะดังนั้นมันจะมีราคาแกว่งบ้างเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับให้เราตื่นเต้นนะพอเราซื้อใหม่เป็น subscription
จะต้องวางแผนด้านงบประมาณ IT ในการที่จะต้อง renew สำหรับการซื้อใหม่กระทบตรงนี้เราต้องวางแผนเรื่อง finance management สำหรับการลงทุนด้าน IT ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เราเองเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าไงเนี่ยไม่ตื่นตระหนกมากนักเพราะอะไรทุกวันนี้ในบริษัทเราองค์กรเราจริงๆเราซื้อ Microsoft Office 365 แบบ Subscription อยู่แล้วเราทราบเราได้ปรับตัวมาก่อนระยะเวลาทั่วโลกซอฟต์แวร์ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นแบบ Subscription หมดในอนาคต Subscription base ในอนาคตนะครับ Microsoft เขาก็นำมาแล้วเป็น Subscription ยกเว้น Windows 11นะในอนาคตเห็นไหม Microsoft เองก็ยังมีซื้อขาดตระกูล Windows อะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งคือพวกอะไร Office 365 ตระกูล Subscription ในอนาคตก็ไม่แน่ว่าไอ้พวก Windows Server นะครับไอ้พวกเนี้ยนะมันจะเป็นยังไงมันจะเหลือไหมไอ้ Perpetual ที่จะซื้อหรือเขาจะให้เนี่ย VMware ก็ถูกซื้อโดย Broadcom ก็เล็งเห็นปัญหาตรงนี้ก็มาจัดการตรงนี้ให้มันไม่ยุ่งยากซับซ้อนสรุปทุกอย่างจะต้อง Subscription นะครับ Subscription ส่วนคนที่ใช้อยู่ปัจจุบันระหว่างที่เขา transition เขาก็จะให้คุณต่ออายุได้อยู่ผมเชื่ออย่างนั้นนะถ้าคุณจะซื้อ subscription เพิ่มต่อคุณ subscription มันคือการซื้อ support เพราะคุณไม่ได้ซื้อใหม่คุณต้องต่อ renew subscription พาร์ทแบบนั้นอาจจะคงอยู่แล้วคุณก็ได้ใช้สิทธิ์ perpetual อยู่แต่สักระยะหนึ่งนะครับพอเขาเรียกว่าอะไรนะพอถึง1 ปีหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมีรูปแบบให้คุณเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเพราะจะไม่มีแบบ perpetual แล้ว subscription ที่คุณเคยใช้มันก็จะไม่ continue แล้วเขาจะมีวิธี transition ให้คุณไม่กระทบกับ production แน่นอนมันไม่ได้ยากอะไรเขาจะมีวิธีการให้คุณ transition ไปสู่ subscription license แบบ full function นะครับซึ่งข้อดีคุณก็จะได้อย่างเช่นมันมีข้อดีและข้อเสียเรื่องการจ่าย subscription เนี่ยมันก็ต้องได้จ่ายประจำนะครับบางองค์กรก็อาจจะชอบก็ได้แต่บางองค์กรก็บอกว่าอยากลงทุนครั้งเดียวใช้ไปยาวๆไม่อัปเกรดก็ได้มุมมองแบบนี้ก็มีอยู่นะครับแต่ข้อดีก็คือเราจะได้ใช้ของใหม่ๆของใหม่ๆเวอร์ชันใหม่ๆตลอดนะครับแต่การอัปเกรดมันก็อาจจะกระทบกับโปรดักชันก็ไปว่ากันเชิง engineering ก็ว่ากันไปเชิงอัปเกรดอัปเดตนะครับนะอันนี้ผมก็เอาพวกนี้มาฝากเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกคนที่ใช้ VMware ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะครับจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะเพราะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง transition model ของ license นะครับซึ่งก็น่าจะใช้เวลาเป็นปีเพราะว่าเขาเพิ่งประกาศเสร็จตอนมันเดือนพฤศจิกาปี 2023 ช่วงนี้เนี่ยที่ผมอยู่ตอนนี้อัดวิดีโออยู่เขาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง part number license number ต่างๆเนี่ยมันเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วล่ะไม่ใช่เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเพราะมันจะ transition เป็นนะครับ เป็นพวกเนี่ย subscription base นะครับดังนั้นใครจะซื้อในปี 2024 เป็นต้นไปคงจะต้องคอยอัปเดตเรื่องตรงนี้ไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าในมุมของ Broadcom เองนะครับเขาเข้ามาแล้วเขาต้องเมื่อลงทุนรู้สึกว่า 65,000 ล้านหรือ65 billion US ดอลลาร์เลยนะเขาก็ต้องเข้ามาจัดการให้ VMware เองเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายก็ต้องลดต้นทุนลดคอสถูกไหมครับนั่นนู่นนี่นะครับส่วนเรื่องของรายได้เนื่องจากว่า VMware เองก็เป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการที่จะสร้างรายได้เป็นของตัวเองได้อยู่แล้วแต่เพียงแค่มันอาจจะเถอะทะเนอะนะไม่คล่องตัวหรือลังเลนั่นนู่นนี่อยู่ Broadcom ชุดบริหารที่เข้ามาเนี่ย
เขาก็มาจัดระบบใหม่พอมันเป็น subscription base ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะถูกฟอร์สระบบนี้จะฟอร์สให้ user เองต้องจ่ายตังค์ตลอดต้องจ่ายตังค์ตลอดหมายความว่า income หรือรายได้ของเขาเองเนี่ยก็จะสามารถที่จะ forecast ได้หมายความว่าทำนายได้เลยว่าประมาณการรายได้เนื่องจากว่ามันมีตัวเลขที่ต้องเข้ามาทุกปีอย่างแน่นอนสมมติเขามีลูกค้าเบสsubscription นะครับลูกค้าอาจจะเป็นพันล้านคนพันล้านบริษัทหรือ100 ล้านบริษัทหรือกี่ล้านบริษัทที่ใช้ VMware ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับต่อรายการเนี่ย subscription เนี่ยต่อราคาเท่าไหร่มันก็จะคูณ100 ล้านพันล้าน user client ไปได้เลยมันง่ายๆที่จะ forecast แต่ถ้าเป็น perpetual มันขายไปแล้วมันยังไม่รู้เลยทำนายอะไรไม่ได้ก็เป็นเหตุว่ามันก็ไม่ sustain ไม่ยั่งยืนในการหรือไม่ stable ในของรายได้ผมว่าเขาทำแบบนี้ก็ถูกแต่ในฐานะที่เราเป็น user หรือเป็นผู้บริโภคนะครับเอาห้องจริงผู้บริโภคก็ถูกนะครับถูกตบด้วยแนวทาง subscription จากผลิตภัณฑ์ทั่วโลกอย่างนะครับคุ้นชินกันมาแล้วพูดง่ายพวกเราก็ชินชาตายด้านกันมาแล้วกับการที่จ่ายค่า subscription นะยิ่งจ่ายค่า Netflix ใช่ไหม streaming พวกเนี้ยจ่ายค่าอะไรกัน storage cloud แล้วก็จ่ายกันอยู่แล้วแบบ subscription น่ะดังนั้นไอ้แบบนี้เราชินแล้วล่ะนะครับแต่ก็ต้องมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับผมก็ต้องมาอัปเดตให้พวกเราฟังนะครับก็สำหรับข่าวนี้ก็คิดว่าหลายคนคงทราบแต่ผมก็มาอธิบายให้ฟังดังนั้น finally คือใครใช้ VMware อยู่แบบ perpetual เตรียมตนที่จะรับการเปลี่ยนแปลงเช็คดูนะครับคนที่ใช้ของเดิมอยู่แล้วและไม่มีการอัปเกรดไลเซนส์อะไรเนี่ยก็คงไม่กระทบอะไรอย่างเช่นผมใช้ vSphere 7ในเมื่อมันมี vSphere 8889นะครับผมอาจจะอันที่1มันมีลูกค้าแบบนี้ครับมันมีคนใช้แบบนี้ครับว่าอันที่1เลยใช้ 7.3 ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรมีอัปเดตอยู่ช่วงนี้อัปเดตล่าสุดแล้วก็พอนะครับสิ้น subscription แล้วแบบ perpetual ก็ไม่ต่ออันนี้ก็ต้องยอมรับในเวอร์ชันที่ตัวเองใช้ไปถ้ามันไม่มีอะไรกระทบหรือเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณมีทักษะในการ handle มันถ้าองค์กรของคุณไม่มี policy ในแง่ของ security หรืออะไรพวกนี้นะครับที่ล้ำลึกมาก strict มากคุณก็ใช้ไปแบบชิวๆคุณก็ไปลงรายละเอียดเองด้านเทคนิคด้านการปิดช่องโหว่นั่นโน่นนี่แต่องค์กรที่เป็นองค์กรที่ตระหนักถึงความสำคัญหรือภัยร้ายด้านไซเบอร์การที่เราซื้อ subscription และมีการอัปเกรดอัปเดตและอัปเกรดเวอร์ชันใหม่ๆเรื่อยๆนะครับโดยมีแพลนในการ change เวอร์ชันใหม่แบบไม่กระทบกับธุรกิจนะครับหรืออาจจะมี one click จริงๆเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยซอฟต์แวร์ VMware ซอฟต์แวร์ต่างๆเขามี1ปุ่มกดปุ๊บมันจะไปจัดการเรื่องอัปเดตให้โยก VMware Gate ให้แต่คุณก็ต้องมีอินฟราสตรัคเจอร์ที่พร้อมนะไม่ใช่มีโฮสต์เดียวแบบโดดๆก็อันนั้นก็ยังไงก็ต้องมีดาวไทม์นะครับแต่ Enterprise Infrastructure เนี่ยคลิก one bottom นะครับมันก็จะทำการ sequential ให้คุณอัตโนมัติอัปเดตตรงนี้ก่อนนะครับอัปเดตแล้วรีสตาร์ทขึ้นมาอัปเดตตรงนี้ step by step นะครับซอฟต์แวร์ปัจจุบันนี้มันสะดวกนะแต่ถ้าคุณไม่มีก็ฝึกทักษะของคุณแค่นั้นแหละนะครับเพราะมันก็แลกมาด้วยการจ่ายเนาะนะครับแต่ซอฟต์แวร์ทุกวันนี้ One Trust ทำแบบเนียนๆให้ไม่ต้องกังวลอะไรมากให้เราอยู่แล้วนะครับมันก็จะช่วยให้เราแบบไม่ต้องเครียดมากในการที่จะเปลี่ยนเวอร์ชันของระบบพวกนี้นะหวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับพวกเรานะครับก็ให้รู้จักทั้ง VMware และ Broadcom นะครับผมเองก็อึ้งว่า Broadcom นี้สุดยอดมากเจ๋งมากนะครับเขาเติบโตมาเรื่อยๆเขาเติบโตมาตลอดนะการที่ซื้อ VMware มาผมบอกเลยว่ามันจะเสริมความแข็งแกร่งให้เขามากแต่ได้ข่าวว่าfinally เลยนะจะจบคลิปแล้วได้ข่าวว่า Broadcom อาจจะเข้ามาในการจัดการช่วยบริหารนะครับแต่สักระยะหนึ่งผมเข้าใจว่าเขาน่าจะปล่อย VMware
ให้อิสระในการที่จะบริหารนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันคือความคิดเห็นที่คาดว่านะครับก็คงต้องดูต่อไปนะครับโอเคครับความรู้ด้านไอทีเป็นความรู้ที่จะต้องอัปเดตเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาก็ขอให้พวกเราทั้งอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาสังเคราะห์อะไรที่เป็นเทคโนโลยีที่มันมีประโยชน์กับเราเอามาแอพพลายใช้อย่าวิ่งไล่ตามเทคโนโลยีแบบนะครับไม่รู้อะไรเลยนะพอเรามีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีก็เป็น apply หรือ adoption นะครับก็ตามคอนเซปต์ของ Tech Adopt ก็คือเรียนรู้เข้าใจและเอามาประยุกต์ใช้เจอกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็ถ้าอุดมการณ์เราตรงกันจอยสมัครสมาชิก Tech Adopt ได้เลยสวัสดีครับ